ครับก็ถามเข้ามาเยอะสำหรับการทำภาพซ้อนหลายภาพที่อยู่ในภาพเดียวกันว่าทำยังไงนะครับผมนี้จะมาแนะนำนะครับก็ไม่ยากนะครับทำในโปรแกรม DPP นะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยทีเนี้ยผมไปถ่ายภาพพลุมานะครับสังเกตว่าพลุเนี่ยมันมีตำแหน่งการจุดเนี่ยที่แตกต่างกันแต่ผมอยากให้ภาพพลุหลายภาพเนี่ยมารวมในเฟรมเดียวกันเพื่อให้ภาพมันดูแน่นขึ้นนะครับก็ไม่ยากครับอันดับแรกก็เลือกภาพต้นฉบับก่อนก็คือตัวนี้นะครับเป็นภาพนี้ก็เข้าไปที่เมนู Tool นะครับผมก็เลือกตัวนี้นะครับเปิดหน้านี้ขึ้นมาเห็นไหมครับไปขึ้นหน้าต่างทีนี้เราอยากจะเอาภาพอื่นขึ้นมาซ้อนด้วยนะครับผมก็เลือกเป็นภาพนี้ละกันตัวnumber file 0306นะครับก็เลือกก็เข้าไปที่ select image 0306ตัวนี้นี่นะครับภาพก็จะเข้ามาซ้อนแล้วแต่ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีควันมีอะไรขาวๆรวมมาอยู่ก็เลือกอันนี้ครับเป็น average มันก็จะดูมืดๆลงนิดนึงทีนี้ดูแล้วเอ๊ะมันยังไม่เต็มอยากจะได้เพิ่มอีกภาพนึงนะครับก็กด continue ก่อนว่าเราเอา2ภาพนี้แล้วนี่ก็ไปเลือกอีก1ภาพเข้ามาใส่นะครับก็เอาอันไหนดี select image นะครับผมเอาภาพนี้ละกัน0296นะครับก็ select image แล้วก็0296ไม่ใช่หวยนะครับปึ๊บเลือกเข้าไปนะครับภาพพุก็จะดูแน่นขึ้นนะครับเต็มเมืองเลยนะครับก็ถ้าเราเห็นว่าโอเคแล้วนะครับก็ continue รวมภาพไปซะครับแล้วโอเคแล้วนะครับผมทีนี้เราโอเคแล้วไม่ซ้อนแล้วเราก็กด save as เลยนะครับมันก็จะทำการรวมภาพปึ๊บหาที่เซฟให้มันนะครับทีนี้ผมจะเซฟไว้ที่ที่ไหนดีที่ desktop แล้วกันนะครับเซฟไว้ท็อปตั้งชื่อให้มันนะครับรู้โอเคถ้าจะรีไซน์ก็ติ๊กที่รีไซน์ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่รีไซน์ก็เซฟได้เลยโอเคภาพเซฟไปแล้วทีนี้เราก็โพสนะครับลองมาดูภาพที่เราทำกันนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับรู้เนี่ยครับก็ได้ภาพที่เหลือเนี่ยจะเอาไปตกแต่งด้วยโปรแกรมอื่นต่อยังไงก็ค่อยเอาไปทำต่ออีกทีนะครับก็แนะนำมันแค่นี้ครับขอบคุณครับ